เสียงน้ำหยดติ๋งติ๋งดังมาจากถังเก็บน้ำเก่าหลังบ้านทุกคืน มันไม่ใช่หยดแบบท่อรั่ว แต่มันมีจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนใครกำลังนับ 1 2 3 4 เราพยายามไม่คิดอะไรมาก แต่มันยิ่งดึก เสียงยิ่งชัด ยิ่งดัง เหมือนมันกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนคืนหนึ่งมันดังประชิดอยู่แค่หลังกำแพงห้องนอนของเรา เราทนไม่ไหว ต้องลุกไปดู ไฟฉายส่องไปที่ถังใบใหญ่ที่ตั้งอยู่บนขาเหล็กสนิมเคราะห์ปกติถังนี้ก็มีน้ำเต็มอยู่ตลอด แต่คืนนี้มันเงียบกริบ ไม่มีเสียงปั๊มน้ำทำงาน เราค่อยๆปีนขึ้นไปชะโงกดูในถัง มือสั่นๆ ส่องไฟฉายลงไปข้างใน ถังเปล่า เปล่าสนิท ไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว ไม่มีอะไรเลย นอกจากความมืดมิดไร้ก้นบึ้ง แต่เสียงหยดน้ำยังคงดังอยู่ ติ๋ง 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 มันดังมาจากในความว่างเปล่าของถังนั่นแหละ แล้วก็มีเสียงกระซิบแผ่วๆแทรกขึ้นมา อยู่คนเดียว มาอยู่ด้วยกัน เรากระโดดลงจากถังวิ่งเข้าบ้าน ล็อกประตูหน้าต่างทุกบานทันที ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยแม้แต่จะชายตามองถังน้ำใบนั้นในตอนกลางคืนอีกเลย เพราะรู้ว่าอะไรที่อยู่ในนั้นมันไม่ใช่แค่น้ำหยดธรรมดาแล้ว ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง